สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าในเงามืดครับสำหรับเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องที่ถูกส่งมาจากคุณแพรครับซึ่งปัจจุบันคุณแพรก็มีอายุประมาณ67 ปีแล้วคุณแพรบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ40 ปีก่อนในช่วงที่เธอรับงานเป็นพนักงานดูแลผู้ป่วยติดเตียงตามบ้านหรือว่า caregiver อิสระครับเรื่องนี้เกิดขึ้นจากความผิดปกติของตระกูลหนึ่งที่ทำให้คุณแพรถึงกับต้องเลิกทำอาชีพนี้ไปตลอดชีวิตเลยครับคุณแพรเธอเล่าว่าในตอนนั้นเธอเป็นเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานในตัวเมืองเธอผ่านการอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงมาอย่างถูกต้องงานของเธอส่วนใหญ่คือการไปนอนเฝ้าดูแลผู้ป่วยตามบ้านทั้งแบบไปเช้าเย็นกลับและแบบค้างคืนตามปกติแล้วค่าจ้างของอาชีพนี้จะตกอยู่ที่วันละประมาณ 1,000 ถึง 1,500 บาทขึ้นอยู่กับความหนักของอาการของผู้ป่วยแต่มีอยู่วันหนึ่งคุณแพรได้รับสายจากนายหน้าที่จัดหาผู้ดูแลเขาเสนอเคสพิเศษเคสหนึ่งให้เธอนายหน้าบอกว่ามีบ้านลูกค้ารายใหญ่ต้องการคนไปดูแลคุณยายท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงระยะสุดท้ายไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยพูดไม่ได้เคลื่อนไหวไม่ได้แต่เงื่อนไขก็คือต้องอยู่กินนอนที่นั่นและต้องทำงานเวรดึกเพียงลำพังคนเดียวที่น่าตกใจก็คือค่าจ้างครับมันสูงถึงคืนละ 4,000 บาทสำหรับเด็กต่างจังหวัดที่กำลังร้อนเงินอย่างคุณแพรในตอนนั้นเงิน 4,000 ต่อคืนมันคือเงินจำนวนมากมายมหาศาลเธอนึกในใจว่าต่อให้ต้องเช็ดอึเช็ดปัสสาวะหรือว่าต้องตื่นมาดูแลอาการตลอดทั้งคืนเธอก็พร้อมที่จะทำครับนายหน้าส่งที่อยู่มาให้เป็นบ้านหลังหนึ่งในแถบชานเมืองแถวนั้นในยุคนั้นยังคงเป็นสวนป่าและก็ทุ่งร้างทางเข้าเป็นซอยแคบๆลึกเข้าไปเกือบ2 กิโลเมตรไฟถนนก็มีเป็นระยะแต่ดวงที่ติดก็สว่างริบหรี่เหลือเกินคุณแพรเดินทางไปถึงบ้านหลังนั้นตามวันที่นัดในช่วงเย็นประมาณ 5 โมงภาพแรกที่เธอเห็นคือบ้านไม้ทรงไทยประยุกต์2 ชั้นขนาดใหญ่แต่สภาพกลับดูทรุดโทรมต้นไม้ใหญ่ดูร่มรื่นจนกลายเป็นทึบทะมึนตัวบ้านทาสีเหลืองไข่ไก่แต่ก็ดูเก่าจนสีลอกร่อนมีคราบน้ำฝนและราดำเกาะตามผนังไม้ทุกซอกทุกมุมบรรยากาศรอบบ้านเงียบสนิทครับไม่มีเสียงหมาเห่าไม่มีเสียงนกมีเพียงเสียงลมพัดใบไม้แห้งเสียดสีกันดังสวบอยู่เท่านั้นเองผู้ที่ออกมาต้อนรับคุณแพรก็คือชายวัยกลางคนคนหนึ่งชื่อว่าคุณอาทิตย์เขาแต่งตัวด้วยชุดสีเข้มหน้าตาซีดเซียวขอบตาดำคล้ำเหมือนคนที่ไม่ได้นอนมาหลายวันน้ำเสียงของเขาฟังดูราบเรียบและเย็นชาจนคุณแพรก็รู้สึกอึดอัดตั้งแต่คำแรกที่ได้คุยครับคุณอาทิตย์พาคุณแพรเดินเข้าไปในบ้านน่าแปลกที่กลิ่นแรกที่ปะทะเข้าจมูกของคุณแพรไม่ใช่กลิ่นยานวดหรือว่ากลิ่นยาฆ่าเชื้อแบบที่บ้านผู้ป่วยทั่วไปมักจะมีแต่มันกลับกลายเป็นกลิ่นสาบอับและกลิ่นยานัดที่ฉุนจนแทบจะเวียนหัวคุณอาทิตย์พาคุณแพรขึ้นไปที่ชั้น2เดินผ่านระเบียงไม้ที่ส่งเสียงแอดทุกครั้งที่ย่ำเท้าลงไปห้องของผู้ป่วยอยู่ข้างในสุดทางเดินเมื่อเปิดประตูเข้าไปห้องนั้นดูกว้างขวางมากครับมีเตียงไม้สักโบราณขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลางห้องบนเตียงนั้นมีร่างของคุณยายท่านหนึ่งนอนนิ่งอยู่ภายใต้ผ้านวมผืนหนาคุณยายรูปร่างผอมเกรงผิวหนังเหี่ยวย่นจนติดกระดูกผิวสีซีดออกเทาๆเหมือนกระดาษเก่าร่างกายนิ่งไม่ไหวติงมีเพียงอกที่กระเพื่อมขึ้นลงอย่างช้ามากจนบางจังหวะคุณแพรคิดว่าท่านหยุดหายใจไปแล้วคุณอาทิตย์ชี้แจงหน้าที่ด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเย็นชาคุณยายท่านชื่อคุณยายเชื้ออายุ89 ปีเป็นโรคสมองเสื่อมร่วมกับอัมพาตครึ่งตัวแกไม่พูดไม่ร้องไม่ตอบสนองหน้าที่ของคุณแพรก็คือดูแลเช็ดตัวเปลี่ยนผ้าอ้อมตอน4 ทุ่มและป้อนยาต้มพิเศษตอนตี 3ตรงและยังมีข้อห้ามที่สำคัญที่สุดคุณอาทิตย์พูดเน้นย้ำด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าวว่าหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป
ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรห้ามเปิดประตูออกจากห้องนี้เด็ดขาดจนกว่าจะถึง6 โมงเช้าและห้ามก้มลงไปมองใต้เตียงคุณแพรฟังข้อห้ามแล้วก็นึกแปลกใจบ้านของคนมีฐานะทำไมถึงมีกฎแปลกๆแบบนี้แต่ด้วยความที่เห็นแก่เงินค่าจ้างและคิดว่าเป็นความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์หรือว่าโชคลางของคนโบราณคุณแพรจึงตกลงรับคำครับคุณอาทิตย์ทิ้งหม้อดินเผาใส่ยาต้มเอาไว้บนโต๊ะพร้อมแก้วน้ำและบอกว่าเขาจะลงไปนอนข้างล่างจากนั้นเขาก็เดินออกจากห้องไปปิดประตูไม้สักหนาหนักลงดังปังความเงียบก็เข้าครอบงำห้องนั้นทันทีครับเวลาผ่านไปจนถึง4 ทุ่มบรรยากาศภายในห้องเริ่มเย็นลงเรื่อยๆทั้งที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศมีเพียงพัดลมเพดานตัวเก่าที่หมุนส่งเสียงชึบชึบอยู่เหนือหัวคุณแพรเริ่มทำหน้าที่ของเธอเดินเข้าไปใกล้เตียงเพื่อเช็ดตัวและเปลี่ยนผ้าอ้อมให้คุณยายเชื้อเมื่อคุณแพรเลิกผ้านวมขึ้นกลิ่นสาบประหลาดก็พุ่งออกมาทันทีครับมันไม่ใช่กลิ่นปัสสาวะหรือว่าอุจจาระแต่มันเป็นกลิ่นเหมือนเนื้อสัตว์ที่เริ่มบูดเน่าคุณแพรพยายามสะกดอารมณ์ทำหน้าที่อย่างมืออาชีพแต่ขณะที่เธอกำลังใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดไปตามแขนเหี่ยวย่นของคุณยายคุณแพรก็ต้องสะดุ้งสุดตัวแขนของคุณยายมันเย็นเฉียบเย็นเหมือนเนื้อสดที่เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นผิวหนังแข็งเกร็งไม่นุ่มนวลเหมือนเนื้อคนทั่วไปและที่น่าตกใจก็คือเล็บมือของคุณยายทั้ง10 นิ้วมันดำสนิทและมีคราบดินคราบกาวบางอย่างติดแน่นอยู่ตามซอกเล็บครับคุณแพรเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าของคุณยายดวงตาของคุณยายเชื้อยังคงลืมตาจ้องมองตรงไปที่ฝ้าเพดานตาสีดำข้างในดูขุ่นมัวเหมือนตาปลาตายตามตลาดนัดไม่มีแม้กระทั่งการกระพริบตาคุณยายคะเจ็บไหมคะคุณแพรลองถามเบาๆไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆคุณแพรจึงรีบทำความสะอาดเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วห่มผ้าให้ตามเดิมเวลาเดินผ่านไปอย่างเชื่องช้าจนกระทั่งถึงเวลาเที่ยงคืนครึ่งไฟในห้องกระพริบ2-3 ครั้งก่อนที่จะดับลงมีเพียงแสงดวงจันทร์สลัวๆที่ลอดผ่านม่านหน้าต่างเข้ามาในความมืดและความเงียบสงัดนั่นเองคุณแพรเริ่มได้ยินเสียงมันดังมาจากใต้เตียงไม้สักที่คุณยายนอนอยู่สวบสวบมันเหมือนเสียงของอะไรบางอย่างที่มีขนาดใหญ่กำลังขูดขีดเลื้อยหรือว่าถูไถไปกับพื้นไม้ใต้เตียงคุณแพรนั่งเกรงอยู่บนเก้าอี้ข้างเตียงหัวใจเต้นตึกตักด้วยความกลัวครับเธอนึกถึงคำเตือนของคุณอาทิตย์ว่าห้ามก้มมองใต้เตียงเด็ดขาดคุณแพรพยายามข่มตาไม่กล้ามองไม่กล้าขยับตัวเสียงขูดขีดนั้นดังอยู่นานนับ10 นาทีก่อนที่จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงแจ๊บแจ๊บเป็นระยะเหมือนมีใครบางคนหรือว่าบางตัวกำลังกินอะไรบางอย่างอยู่ใต้เตียงและในขณะที่เสียงใต้เตียงกำลังดังอยู่นั่นเองคุณแพรเหลือบไปมองร่างของคุณยายเชื้อร่างของคุณยายยังคงนอนนิ่งอยู่ท่าเดิมแต่พอจ้องมองดูดีๆหน้าอกของคุณยายหยุดกระเพื่อมไปแล้วคุณยายไม่ได้หายใจแต่เสียงหายใจฟืดฟาดกลับไปดังอยู่ใต้เตียงแทนคุณแพรกลัวจนน้ำตาคลอได้แต่หลับตาสวดมนต์ในใจวนไปวนมาจนกระทั่งเวลาตี 3ตรงเสียงใต้เตียงก็เงียบหายไปซะเฉยๆคุณแพรลุกขึ้นยืนด้วยตัวที่สั่นเทาได้เวลาที่เธอต้องป้อนยาต้มตามสั่งเธอเดินไปยกหม้อดินเผายาต้มข้างในเป็นน้ำสีดำข้นคล้ายน้ำต้มสมุนไพรแต่มันส่งกลิ่นคาวรุนแรงเหมือนเลือดสดๆคุณแพรใช้ช้อนตักยานั้นขึ้นมาจ่อที่ริมฝีปากของคุณยายเชื้อและในวินาทีนั้นเองสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นริมฝีปากแห้งกรังของคุณยายเชื้อที่เคยนิ่งสนิทค่อยๆเผยออกมาฟันของคุณยายหลุดร่วงไปเกือบหมดเหลือเพียงตอฟันสีดำสนิทลิ้นของเธอแลบออกมาแตะที่ปลายช้อนลิ้นนั้นมันมีลักษณะเรียวยาวหนาและเป็นสีเขียวคล้ำคุณยายดูดน้ำยาต้มในช้อนดังจวบจวบอย่างหิวกระหาย
ตาทั้งสองข้างที่เคยจ้องเพดานค่อยๆกรอกลงมาจ้องหน้าคุณแพรครับตาขุ่นมัวคู่นั้นเบิกกว้างจ้องมองคุณแพรริมฝีปากกระตุกยิ้มแสยะที่ดูบิดเบี้ยวและสยดสยองที่สุดเท่าที่คุณแพรเคยเห็นมาในชีวิตคุณแพรมือสั่นจนช้อนกระทบกับถ้วยแก้วดังแก๊กแก๊กแก๊กเธอรีบป้อนยาจนหมดถ้วยแล้วถอยออกห่างจากเตียงในทันทีคืนนั้นคุณแพรไม่ได้นอนเลยแม้แต่วินาทีเดียวครับเธอได้แต่นั่งกอดเข่าอยู่ตรงมุมห้องจ้องมองร่างบนเตียงจนกระทั่งแสงอาทิตย์ยามเช้าโผล่พ้นขอบฟ้าพอถึงเวลา6 โมงเช้าคุณอาทิตย์ก็เปิดประตูเข้ามาในห้องเขาเดินเข้ามาเช็ดถูพื้นและเช็คหม้อต้มยาเมื่อเห็นว่ายาหมดเขาก็ตบไหล่คุณแพรเบาๆแล้วยื่นซองเงินสดให้ 4,000 บาทสำหรับคืนแรกคุณแพรตั้งใจจะขอลาออกทันทีแต่คุณอาทิตย์กลับพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าถ้าอยู่ต่อคืนที่2ผมจะเพิ่มให้เป็น 10,000 บาทคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วหลังจากนี้ญาติคนอื่นจะมารับช่วงต่อเงิน 10,000 บาทในตอนนั้นสำหรับคุณแพรมันสามารถนำไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟและค่าห้องที่ค้างไว้ได้ทั้งหมดความโลภและความจำเป็นบังตาคุณแพรตัดสินใจยอมอยู่ต่ออีกแค่คืนนั้นคืนเดียวโดยพยายามคิดในทางที่ดีว่าคงไม่มีอะไรจะเลวร้ายไปกว่าคืนแรกอีกแล้วแต่ว่าเธอคิดผิดครับตกเย็นของคืนที่2บรรยากาศกลับเงียบสงัดยิ่งกว่าเดิมพายุฝนเริ่มก่อตัวขึ้นภายนอกบ้านเสียงฟ้าร้องและเสียงลมพัดกระหน่ำทำให้บ้านไม้ทั้งหลังส่งเสียงเอี๊ยดอาร์ตตลอดเวลาประมาณ4 ทุ่มคุณแพรเข้าไปเช็ดตัวให้คุณยายเชื้ออีกครั้งแต่ว่าครั้งนี้คุณแพรสังเกตเห็นความผิดปกติที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิมครับผิวหนังของคุณยายเชื้อเริ่มมีคราบรอยเขียวช้ำเป็นวงกว้างขึ้นตามลำตัวมันเป็นรอยที่เรียกว่ารอยตกเลือดในคนที่ตายแล้วคุณแพรซึ่งเคยผ่านการอบรมแคร์กิฟเวอร์มาเธอรู้ดีถึงสภาพของศพคุณแพรค่อยๆเอานิ้วมือไปแตะที่เส้นเลือดใหญ่บริเวณซอกคอของคุณยายไม่มีชีพจรครับคอของคุณยายเชื้อเย็นเจี๊ยบไม่รู้สึกถึงชีพจรหรือว่าแรงเต้นของหัวใจโดยสิ้นเชิงคุณยายเชื้อตายแล้วครับและดูจากสภาพการตกของเลือดท่านน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 2-3 วันแล้วร่างที่คุณแพรกำลังดูแลอยู่นี่คืออะไรแล้วสิ่งที่กินยาต้มเมื่อคืนมันคืออะไรกันแน่ความกลัวบาดลึกลงไปในจิตใจของคุณแพรเธอถอยหลังออกมาด้วยความตื่นกลัวตั้งใจจะวิ่งไปเปิดประตูห้องเพื่อหนีออกจากบ้านหลังนี้แต่เมื่อเธอวิ่งไปจับลูกบิดประตูกลับถูกล็อกจากด้านนอกคุณอาทิตย์ได้ล็อกห้องจากด้านนอกไว้แล้วคุณแพรทุบประตูอย่างแรงคุณอาทิตย์เปิดประตูให้หนูเปิดเดี๋ยวนี้ไม่มีเสียงตอบรับมีเพียงเสียงสายฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างหนักหน่วงและแล้วเวลาแห่งความสยดสยองก็มาถึงเวลาเที่ยงคืนไฟในห้องดับลงทันทีเหมือนเมื่อคืนความมืดมิดครอบคลุมทุกสิ่งมีเพียงแสงจากสายฟ้าที่ฟาดลงมาเป็นระยะช่วยส่องให้เห็นทัศนียภาพอันน่าสะพรึงภายในห้องครืดเสียงจากใต้เตียงมันกลับมาอีกครั้งแต่มันไม่ได้ดังอยู่แค่ใต้เตียงแล้วคุณแพรมองผ่านความมืดเห็นมือคู่หนึ่งค่อยๆยื่นออกมาจากช่องว่างใต้เตียงไม้สักมือนั้นรูปร่างผอมเกร็งเล็บยาวสีดำสนิทผิวหนังเทาซีดมันค่อยๆตะเกียกตะกายเกาะขอบเตียงแล้วดึงร่างของมันขึ้นมาคุณแพรแทบหยุดหายใจลมหายใจสะดุดกึกสิ่งที่กำลังเลื้อยขึ้นมาจากใต้เตียงมันคือร่างที่เหมือนกับคุณยายเชื้อทุกประการมันมีใบหน้ารูปร่างและลักษณะเหมือนคุณยายเชื้อราวกับเป็นคนคนเดียวกันแต่มันไม่ได้เดินเหมือนมนุษย์มันเลื้อยคลานด้วยแขนขาที่บิดเบี้ยวเสียงกระดูกดังกรอบแกรบทุกครั้งที่มันขยับตัวมันคลานขึ้นไปบนเตียงครับไปทับอยู่บนร่างของคุณยายเชื้อที่นอนนิ่งเป็นศพอยู่แล้วร่าง2 ร่างนั้นก็ค่อยๆกลืนกินกันเป็นเนื้อเดียวต่อหน้าต่อตาของคุณแพรเสียงกระดูกหักเสียงเนื้อฉีกขาดดังเปาะกรอบ
อบอวนไปทั่วห้องกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นสาบเน่าฟุ้งกระจายจนคุณแพรต้องยกมือขึ้นอุดปากเพื่อไม่ให้ตัวเองส่งเสียงกรีดร้องออกมาร่างบนเตียงที่เพิ่งหลอมรวมกันเสร็จค่อยๆหมุนคอกลับมาทางคุณแพรโดยที่ลำตัวยังนอนหงายอยู่ดวงตาของมันแดงฉานในความมืดมันจ้องมองคุณแพรด้วยความหิวโหยริมฝีปากที่แห้งกรังขยับเอื้อนเอ่ยเสียงที่แหลมสูงและสั่นพร่าออกมาเป็นภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่องแต่น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดความพยาบาทและความหิวกระหายคุณแพรรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่การดูแลผู้ป่วยติดเตียงแต่มันคือพิธีกรรมหรือการเลี้ยงดูตัวอะไรบางอย่างโดยวิชาไสยศาสตร์ดำคุณยายเชื้ออาจจะตายไปนานแล้วแต่ครอบครัวนี้ใช้ร่างของท่านเป็นภาชนะรองรับปอบหรือวิญญาณร้ายเพื่อแลกกับผลประโยชน์บางอย่างและตัวยาต้มสีดำนั้นก็คือหนึ่งในสิ่งสังเวยและเหตุผลที่ต้องจ้างคนนอกมาดูแลก็เพื่อให้คนนอกเป็นเหยื่อหรือเป็นเครื่องสังเวยให้กับมันร่างสยดสยองบนเตียงเริ่มเคลื่อนไหวมันค่อยๆทิ้งตัวลงจากเตียงเสียงเท้ากระทบพื้นไม้ดังตึกตึกมันกำลังคลานเข้ามาหาคุณแพรที่มุมห้องคุณแพรในวัย24 ปีตอนนั้นความกลัวได้เปลี่ยนเป็นสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดเธอเหลียวมองไปรอบๆเห็นเก้าอี้ไม้ข้างโต๊ะคุณแพรคว้าเก้าอี้ตัวนั้นด้วยแรงทั้งหมดที่มีวิ่งก้าวเข้าหาหน้าต่างกระจกของห้องแล้วกระแทกเก้าอี้ใส่หน้าต่างอย่างสุดแรงเพลงกระจกหน้าต่างแตกกระจายคุณแพรไม่สนว่าเศษกระจกจะบาดร่างกายหรือว่าแขนขาของเธอยังไงเธอปีนขึ้นไปบนขอบหน้าต่างแล้วกระโดดลงมาจากชั้น2ของบ้านทันทีตุบร่างของคุณแพรกระแทกลงบนพื้นโชคดีที่เป็นคืนฝนตกดินโคลนที่อ่อนนุ่มช่วยรองรับร่างของเธอเอาไว้ไม่ให้บาดเจ็บมากคุณแพรพยุงตัวลุกขึ้นวิ่งฝ่าสายฝนและพายุออกไปทางประตูหน้าบ้านในขณะที่เธอวิ่งผ่านหน้าต่างชั้นล่างคุณแพรเห็นคุณอาทิตย์กำลังนั่งอยู่กลางห้องโถงหน้าโต๊ะบูชาที่มีรูปถ่ายของคนตายและหม้อดินเผาที่วางเรียงรายกันอยู่เขานั่งหลับตาตั้งจิตท่องคาถาบางอย่างเสียงฝนทำให้เขาไม่ได้ยินเสียงตอนคุณแพรทุบหน้าต่างเลยแม้แต่น้อยคุณแพรวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตฝ่าความมืดและความหนาวเย็นของสายฝนออกมาจากซอยลึกจนกระทั่งมาถึงถนนใหญ่และได้รับความช่วยเหลือจากรถขนส่งสินค้าที่ขับผ่านมาพอดีหลังจากคืนนั้นคุณแพรถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลเธอมีบาดแผลจากกระจกบาดทั่วร่างกายและข้อเท้าเคล็ดอย่างรุนแรงตำรวจได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าวตามคำบอกเล่าของคุณแพรแต่สิ่งที่ตำรวจพบกลับทำให้เรื่องนี้ยิ่งดำมืดลงไปอีกตำรวจรายงานว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านร้างที่ไม่มีคนอยู่อาศัยมานานหลายปีแล้วภายในห้องชั้น2ตำรวจพบเพียงศพที่แห้งกรังของคุณยายคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียงไม้สักสภาพศพเน่าเปื่อยจนเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูกซึ่งแพทย์ชันสูตรระบุว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า3 เดือนแต่สิ่งที่แปลกก็คือไม่พบร่องรอยของคุณอาทิตย์หรือใครก็ตามในบ้านหลังนั้นเลยมีเพียงหม้อดินเผาเก่าๆที่แตกกระจายอยู่บนพื้นและคราบเลือดแห้งกรังใต้เตียงไม้สักเท่านั้นทุกวันนี้คุณแพรยังคงฝันร้ายถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นเสมอและนี่คือเรื่องราวงานดูแลครั้งสุดท้ายจากคุณแพรครับขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนถึงตอนจบของเรื่องนี้ถ้าคุณผู้ฟังถูกใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราที่จะได้สรรหาเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้มาเล่าให้ทุกๆคนได้ฟังกันในเรื่องเล่าในเงามืดกันอีกนะครับสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ